เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์น คลิปนี้ก็จะสร้างแพทเทิร์นเสื้อพื้นฐานเสื้อเข้ารูปนะคะ แบบเกล็ดลอยไม่มีเกล็ดไหลนะคะ เป็นเสื้อเข้ารูปแบบเกล็ดลอยนะคะมีเพื่อนๆหลายท่านน่ะงงการสร้างเสื้อเข้ารูปจำเป็นจะต้องสร้างเกล็ดไหลด้วยไหมตรงนี้ไม่จำเป็นเนาะตรงนี้ไม่จำเป็นสำหรับท่านไหนที่จะใส่เสื้อแบบว่าเข้ารูปแบบหลวมหน่อยไม่ต้องฟิตพอดีตัวมากตัวนี้จะเป็นเกล็ดลอยมาดูวิธีสร้างเลยนะคะตัวนี้สัดส่วนที่จะบวกนะคะให้เราบวกตามสัดส่วนหุ่นของเราตามอกเล็กอกใหญ่นะหน้าอกก็จะบวกอยู่ที่6 cm ถึง8ถึง10ถึง12 cm ตามสัดส่วนของบุคคลท่านนั้นๆนะคะรอบเอวบวก4ถึง5ถึง6 cm นะคะสะโพกบวก5 6ถึง8 cm นะคะรอบรักแร้ตัวนี้เป็นเสื้อมีแขนเนาะก็บวกไป6 cm ถึง8 cm นะคะบวกตามสัดส่วนนะคะมาเริ่มเลยค่ะมาเริ่มเลยเดี๋ยวจะบอกการขีดเกล็ดนะคะในส่วนของด้านหลังแล้วก็ชิ้นหน้านะคะการคำนวณเกล็ดหาช่องไฟของเกล็ดด้านหลังเราจะทำยังไงให้เกล็ดออกมาสวยเพราะว่าเสื้อเข้ารูปเกล็ดลอยเราจะทำเป็นเสื้อด้านหลังเราไม่ตัดต่อกลางหลังนะคะเพราะว่าไม่ได้ใส่แบบเป็นซิปหลังหรือว่าจะเป็นเสื้อแบบว่าไม่เป็นวางทบหลังน่ะเราจะต้องคำนวณการช่องไฟของเกล็ดยังไงให้เกล็ดเขาออกมาสวยเนาะมาเริ่มเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะตัวนี้วัดจากริมกระดาษนะคะจากริมกระดาษหน้าตัวเราสำหรับเผื่อเกยติดกระดุมอยู่ที่2 เซนครึ่งนะคะจากริมกระดาษหน้าตัวเราวัดออกไปเลยนะคะ2 เซนครึ่งสำหรับเผื่อเกยติดกระดุมถ้าเป็นหลักนิ้วก็1 นิ้วนะคะ2 เซนครึ่งถ้าตีเป็นหลักนิ้วก็เท่ากับ1 นิ้วนะเพื่อนๆจำตรงนี้ให้ได้นะเราจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะคะวัดออกไปเลยค่ะจากริมกระดาษหน้าตัวเรา2 เซนครึ่งหรือ1 นิ้วสำหรับเผื่อเกยติดกระดุมนะคะสำหรับเผื่อเกยติดกระดุมเส้นที่เราขีดเป็นเส้นกลางหน้านะคะเวลาเราจะสร้างทีนี้เราจะนำเส้นนี้เป็นหลักนะในส่วนที่จะเกยติดกระดุมเราจะใช้เส้นกลางหน้าเป็นหลักนะคะเหมือนเดิมนะคะเราจะใช้ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายของเราตีกรอบเสื้อก็คือนำสะโพกบวกรวมแล้วหาร2ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอกใหญ่กว่าสะโพกเราก็นำหน้าอกของเราบวกรวมหาร2นะคะได้เท่าไหร่วัดจากเส้นกลางหน้าออกไปนะคะตัวนี้หน้าอกบวกรวมหาร2ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นกลางหน้าออกไปนะคะเส้นกลางหน้านะอย่าลืมนะคะต้องเป็นเส้นกลางหน้านะติ๊กวัดออกไปแล้วติ๊กค่ะสะโพกบวกรวมหาร2ถ้าท่านไหนอกใหญ่กว่าสะโพกเราก็นำหน้าอกของเราบวกรวมหาร2นะคะแล้ววัดออกไปตีเส้นนะตีเส้นเลยเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหลังนะคะเดี๋ยวก้อยขออนุญาตตัดออกไปก่อนนะคะขีดแล้วก็จะตัดออกไปก่อนนะช้านิดนึงนะคะกระดาษเหนียวนิดนึงแป๊บนึงนะคะค่ะพอเราตีกรอบเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะวัดจากริมกระดาษขวามือเรานะคะขวามือเราวัดลงมา10 เซนมาตรฐาน10 เซนก็เท่ากับ4 นิ้วเนาะวัดลงมาเลยค่ะจากริมกระดาษขวามือเราวัดลงมา10 เซนมาตรฐานหรือ4 นิ้วขีดเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นคอนะคะเราจะเรียกว่าเส้นคออันนี้คือเส้นหลักๆนะทีนี้จากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เพื่อนๆวัดยาวหน้าได้เท่าไหร่วัดจากเส้นคอตรงนี้ลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เลยนะคะนี่ค่ะติ๊กเอาไว้นะคะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นี่ค่ะติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นนะคะขีดเส้นนี่ค่ะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะจากเส้นเอววัดลงมา20 เซน20 เซนก็คือ8 นิ้วเท่ากันนะคะ20 เซนมาตรฐานก็คือ8 นิ้ว20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซน4 นิ้วนะคะเท่ากันนะจะได้ไม่งงนะงานเราจะได้ไวขึ้นจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนก็คือ4 นิ้วนะคะเท่ากัน10 เซนกับ4 นิ้วคือเลขตัวเดียวกันนะคะ
จากเส้นเอววัดลงมาหาเส้นสะโพกติ๊กเอาไว้เส้น10เซนที่เราแบ่งจาก20เซนขีดเส้นเรียกว่าเส้นสะโพกบนหรือเส้นสะโพกเล็กนะคะจากเส้นเอววัดลงมา20เซนติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นเรียกว่าเส้นสะโพกล่างนะคะไอจุดนี้มันหลักๆเราจะต้องจำนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักเซนหรือหลักนิ้วพยายามจำตรงนี้ให้ขึ้นใจงานเราจะได้เร็วหยิบจับไม้บรรทัดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหลักนิ้วหลักเซนคือเราสามารถทำงานขีดได้เลยนะคะตรงนี้เป็นความสามารถของแต่ละท่านพยายามจำตรงนี้ได้นะงานเราจะได้เร็วนะคะต่อมาจากเส้นคอและเส้นบ่านะจากเส้นคอและเส้นยาวหลังนะคะเราแบ่งครึ่งก็คือหาร2นะคะเส้นคอและยาวหน้านะคะหาร2เลยจากเส้นคอและยาวเส้นเอวเนี่ยค่ะตรงนี้เรียกเส้นเอวนะแบ่งครึ่งขีดเส้นเราจะได้เรียกว่าเส้นอกเราได้แล้วนะจากเส้นอกและเส้นคอแบ่งครึ่งค่ะหาร2นะคะนะเส้นคอและเส้นหน้าอกแบ่งครึ่งหาร2นะคะขีดเส้นเราจะได้เส้นบ่าเส้นหลักๆเราได้แล้วนะเขียนไว้เลยค่ะเส้นคอเส้นบ่าเส้นอกนะคะเส้นเอวเส้นหน้าท้องนะคะสะโพกล่างเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะนี่คือโครงเสื้อนี่คือโครงเสื้อของเรานะคะต่อมาเราจะมาหาส่วนด้านบนก็คือหาในส่วนของกรอบคอนะคะเดี๋ยวก็จะอธิบายเรื่องคอให้ฟังนะคะคอมีที่มาว่าคอสูง7เซนนะคะคือมาตรฐานรอบคอมาตรฐานก็คือ36เซนทำไมถึงได้7เซนทำไมไม่ใช้8เซนคือมันมีที่มาก็คือรอบคอ36นำ36หาร6นะคะก็จะเขียนให้ดูขออนุญาตนะคะเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังเพื่อนๆมือใหม่อ่ะถ้าท่านไหนที่ทำเป็นแล้วก็ข้ามนะคะผ่านไปเนาะให้เดี๋ยวก็จะอธิบายให้เพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องคอให้ฟังนะใช้รอบคอ36อันนี้คือมาตรฐานที่เราเพื่อนๆแต่ละท่านใช้กัน36เซนหาร6 36เซนหาร6จะได้อยู่ที่6เซนอันนี้คือตัวเลขที่เราจะนำมาใช้นะคะ6เซนทีนี้ในส่วนของ6เซนคือตัวเลขที่เราหารได้36หาร6คือตัวเลขที่เราหารได้ในส่วนของคอตั้งคอสูงของด้านหน้าคอสูง7เซนมาจากไหนในส่วนของแนวสูงของคอนำส่วนที่เราผลลัพธ์ที่เราหารได้นะคะมาบวก1เซนในส่วนของแนวสูงแนวตั้งคอนี่ค่ะที่มาก็คือ6บวก1ได้7เซนนี่คือเลขจำนวน7เซนมาจากตรงนี้นะคะ7เซนนี่คือมาจากตรงนี้นะคะคอสูงด้านหน้า7เซนนะคะอันนี้เรียกแนวสูงคอสูงด้านหน้าทีนี้แนวนอนคอ6เซนครึ่งมาจากไหน36หาร6ผลลัพธ์ก็คือได้6ในส่วนของแนวนอนคอจะบวกอยู่ที่ 0.5 เซนแนวตั้งบวก1เซนแนวนอนบวก 0.5 เซนก็คือได้ 6.5 นี่คือที่มาของการหาคอนะคะกรอบคอทีนี้ในกรณีที่เราตัวเล็กรอบคอเราวัดไม่ได้36เราได้34หรือ32นะคะหรือ32หรือ38หรือ40เซนนั่นแหละเราก็คือนำตัวเลขรอบคอของเรามาหาร6สิ่งที่ต้องจำก็คือหาร6แล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แนวสูงของคอด้านหน้าบวก1เซนอันนี้คือเราต้องจำนะคะบวก1เซนแนวนอนของคอหน้าบวก 0.5 ทีนี้แนวนอนของคอหลังนะคะนำผลลัพธ์ที่เราหารได้บวก1เซนถึงได้แนวนอนคอ7เซนที่ก้อยวัดออกมาจากเส้นกลางหลังคือแนวนอนของคอหลังคือ7เซนนี่คือที่มาของแนวตั้งแนวนอนของคอนะคะอันนี้ก้อยไปต่อนะเพื่อนๆไม่งงนะมันมีที่มานะคะกรอบคอตรงนี้เขามีที่มานะอันนี้ก้อยไปต่อเนาะต่อมาจะมาหาเส้นไหล่ในส่วนของแนวนอนคอหน้าเราได้แล้วนะแนวนอนคอหน้า6เซนครึ่งแนวตั้ง7เซนแนวตั้ง7เซนคอตั้ง7เซนหาร2เราจะได้เส้นไหล่7เซนหาร2ก็คือ 3.5 นะคะคอสูงคอแนวนอนคอนี่อันเดียวกันนะหาร2นี่ค่ะขีดเส้นเราจะได้เส้นไหล่คอสูง7เซนหาร2ได้เส้นไหล่นะคะไหล่หาร2ได้เท่าไหร่วัดออกจากเส้นกลางหน้าเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเวลาเราขีดยื่นสาบหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยติดกระดุมเนี่ยเวลาเราจะวัดกรอบคอนะเวลาเราจะยื่นคอเนี่ยแนวนอนคอ6เซนครึ่งออกจากเส้นกลางนะอย่ามาวัดตรงริมกระดาษนะคะตรงนี้ผิดนะหรือถ้าเรากลัวลืมเพื่อนๆมือใหม่ถ้ากลัวลืมนะคะยื่นกระดาษออกไปแล้ว2เซนครึ่งเปิดติดกระดุมเพื่อนๆพับไปเลย
มือใหม่ลืมอยู่แล้วนะคะจะลืมตรงนี้อาจจะมีปัญหานะปัญหาจะตามมานี่ค่ะนี่ค่ะพับเข้าไปตัดปัญหาที่เราจะกลัวเราลืมกลัวเราทำผิดนะตรงจุดนี้6 เซนครึ่งแนวสูงก็คือ7 เซนไหล่หาร2ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นกลางหน้าออกไปนะคะวัดออกไปเลยค่ะวัดออกไปเท่ากับไหล่เราหาร2ได้ติ๊กเอาไว้นะคะแล้วขีดเส้นจากเส้นคอสูงลงไปหาเส้นไหล่นะคะจากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่วัดว่ากี่เซนจากจุดนี้มาจุดนี้วัดว่าได้กี่เซนตัวนี้13 เซนจดตัวเลขเอาไว้เราจะนำไปใช้ด้านหลังนะคะไหล่หาร2บ่าหน้าหาร2อกห่างหาร2สิ่งที่เราจะจำนะคะสิ่งที่เราจะจำตัวนี้ต้องจำให้ได้เลยนะคะติ๊กเอาไว้อกสูงนะคะอกห่างหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปนะคะวัดออกไปเลยวัดออกไปแล้วติ๊กเอาไว้นะคะทีนี้อกสูงวัดจากเส้นคอลงไปเท่ากับเส้นอกสูงที่เราวัดได้นะคะนี่ค่ะอกสูงเราวัดได้เท่าไหร่วัดทะแยงนะคะวัดทะแยงค่ะติ๊กเอาไว้ค่ะเข้มๆทีนี้ในส่วนของอกสูงนะคะอกสูงที่เราจะตีเป็นเกล็ดลงไปตรงเนี้ยเดี๋ยวจะบอกเทคนิคเวลาทำนะเราวัดจากจุดนี้ออกไปจากกลางหน้าออกไปเท่ากับอกห่างที่เราหาร2ได้ถูกต้องไหมจากจุดนี้ออกไปเดี๋ยวกี่เซนเดี๋ยวก็จะกะให้ดูอกสูงอกห่างหาร2แล้วตัวนี้ได้8 เซนครึ่งทีนี้เราจะตีตรงลงมาตรงปลายเกล็ด8 เซนครึ่งเราติ๊กเอาไว้ตรงนี้ในส่วนของปลายเกล็ดนะคะเราจะไม่ตีเส้นตรงลงไปทีเดียวเราจะไม่ตีเส้นตรงเราจะเอียงมาด้านข้างในส่วนของเกล็ดชิ้นหน้าเราจะเอียงมาด้านข้างคือ 0.5 ประมาณครึ่งเซนค่ะตรงนี้คือเส้นตรงถูกต้องไหมคะนี่ค่ะเป็นเส้นตรงทีนี้เราวัดห่างจากเส้นตรงออกมา 0.5 นี่คือจะเป็นเส้นปลายเกล็ดของชิ้นหน้าในส่วนของปลายเกล็ดนะคะให้ต่ำกว่าเส้นสะโพกเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกเล็กเราลงมา 3-4 เซนแล้วเราตีเส้นลงไปเลยนะคะนี่ค่ะให้เขาเอียงนิดหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นเส้นตรงก็จะอยู่ประมาณนี้อย่าลืมนะคะเวลาเราใส่ทำเกล็ดนะจะเลียวออกมาสะโพกเราจะผายออกเนาะถูกต้องไหมสะโพกเราจะผายออกฉะนั้นตรงเกล็ดเราจะเอียงออกไปนิดหน่อยนะในส่วนของชิ้นหน้านะคะอันนี้ก็ไปต่อนะไม่งงนะปลายเกล็ดนะวัดจากเส้นสะโพกเล็กลงมา 3-4 cm อันนี้ก็ไปต่อนะต่อมารอบสะโพกบวกหลวมหาร4เราตีกรอบสะโพกเอาไว้แล้วตั้งแต่แรกกรอบเสื้อเนี่ยเราหาร2เลยจากจุดนี้มาจุดนี้หาร2เลยค่ะนี่เลยติ๊กเอาไว้แบ่งครึ่งมันจะพอดีอัตโนมัตินะคะต่อมาในส่วนของหน้าอกรอบอกบวกหลวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากกลางหน้านะคะนี่ติ๊กเอาไว้ในส่วนของชิ้นหลังก็เช่นกันนะคะรอบอกบวกหลวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะติ๊กเอาไว้นะคะขีดเส้นหาเส้นสะโพกล่างนะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของชิ้นหลังเราจะมาหาเส้นยาวหลังนะคะการหาเส้นยาวหลังนะคะเราใช้สายวัดนะคะเลข1วางตรงเส้นเอวเลข1วางตรงเส้นเอวขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่งเลข1นะคะวางตรงเส้นเอววัดขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้นะคะนี่ค่ะวางไว้เลยเพื่อนๆวัดยาวหลังได้เท่าไหร่วัดจากเนี่ยค่ะวางตรงเลขเส้นเอวนะอันนี้38นะคะยาวหลังลูกค้าท่านนี้38ติ๊กเอาไว้เข้มนะคะทีนี้เราเช็คเลยค่ะจากเส้นคอเช็คจากเส้นคอมาหาเส้นยาวหลังที่เราติ๊กเอาไว้ในกี่เซนตัวนี้5 เซนก็คือใช้ยาวหลังของเราเลยจากจุดนี้วัดขึ้นมา5 เซนก็ใช้ยาวหลังของเราเลยแต่ถ้าจากจุดนี้ขึ้นมายาวหลังของเราเกินไป5 เซนปรับลงมาใช้5 เซนคืออัตโนมัตินะคะอันนี้คือการปรับเนี่ยคือเขาเรียกอะไรอ่ะการปรับยาวหลังถ้ายาวหลังเกินอ่ะเราจะใช้อยู่ที่5 cm คือ5 เซนแต่ถ้ายาวหลังของเพื่อนๆท่านไหนนะวัดจากเส้นเอวขึ้นมานะวัดจากจุดนี้ขึ้นไปไม่ถึง5 เซนเราก็ใช้ยาวหลังของเราเลยตัวนี้ในกรณีที่เราจะปรับมาใช้5 เซนก็คือกรณีที่ยาวหลังคือยาวเกินนะคะตัวนี้ปรับไปต่อนะไม่งงนะอันนี้เรื่องยาวหลังนะคะขีดเส้นทีนี้แนวนอนของคอหลังนะคะก็คือรอบคอหาร6บวก1 เซน
ตัวนี้ใช้รอบคอมาตรฐาน36หาร6ได้6เซนบวก1เซนก็คือ7วัดจากเส้นกลางหลังออกมา7เซนนะคะ7เซนตีเส้นฉากแนวสูงของคอหลังมาจากไหน2เซนนิดๆก็จาก7เซนหาร3ช่องได้เท่าไหร่วัดขึ้นมาจุดนี้ก็คือประมาณ2เซนนิดๆนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เขามีที่มานะเขามีที่มาติ๊กเอาไว้นะคะแล้วจากเส้นคอสูงหาเส้นคอจากจุดนี้เนี่ยเส้นเนี้ยขีดลงไปเลยวัดดิว่ากี่เซนจากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนอันนี้7เซนแบ่งครึ่ง3เซนครึ่งเราจะนำ3เซนครึ่งจดเอาไว้มาหาเส้นไหลนะคะจากจุดนี้วัดว่าได้กี่เซนแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะไม่เท่ากันนะคะบางท่านก็6เซนก็มีนะบางท่านก็6เซนก็มีนะคะจุดนี้นะบางท่านก็7เซนบางท่านก็5เซนจากเส้นคอสูงนะคะหาเส้นคอเนี่ยไม่เท่ากันนะคะไม่เท่ากันตัวนี้ได้7เซนหาร2ได้3.5จดตัวเลขเอาไว้เราจะนำมาหาเส้นไหลหลังนะคะต่อมาบ่าหลังเราหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาในส่วนของบ่าหลังนะคะหาร2ได้เท่าไหร่เราวัดออกมาเลยนี่ค่ะติ๊กเอาไว้แล้ววัดจากเส้นบ่าขึ้นมาเป็นกฎบังคับนะคะเป็นกฎบังคับ7เซนนำส่วนที่เราแบ่งครึ่งตรงนี้หาร2 3.5เนี่ยจากจุดนี้มาวัดต่อจากนี้ขึ้นไป3เซนครึ่งตรงนี้แบ่งครึ่งแล้วได้3เซนครึ่งถูกไหมนำมาบวกต่อจาก7เซนตรงนี้เป็นกฎจากเส้นบ่าขึ้นมา7เซนเป็นกฎนะคะติ๊กเอาไว้นำจุดส่วนนี้ที่เราหารได้7เซนหาร2ก็ได้ 3.5 วัดขึ้นมา 3.5 ติ๊กขีดเส้นเราจะได้เส้นไหลหลังนะการหาเส้นไหลหลังไม่งงนะเพื่อนๆดูหลายๆรอบนะคะไม่งงนะต่อมาเราจะขีดเส้นไหลก็คือนำเลขตรงเนี้ยคอสูงด้านหน้าที่เราวัดจากจุดนี้กี่เซนตัวนี้ก็จดเอาไว้13เซนนำเลข1วางไว้ตรงคอสูงหลังเลข13เซนตกถึงไหนขีดตรงนั้นเลยค่ะของเพื่อนๆเท่าไหร่คือเท่านั้นตัวนี้เป็นเลขของก้อยนะนี่ค่ะติ๊กเอาไว้ทีนี้เราจะมาหาในส่วนของเกล็ดด้านหลังเดี๋ยวก็จะคำนวณให้ดูนะการหาเกล็ดเนี่ยเอวเราบวกหลวมหาร4นะเรียบร้อยแล้ววัดออกไปจากเส้นกลางหน้าเราบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดออกไปจากเส้นกลางหน้านะคะนี่ค่ะติ๊กเอาไว้เลยเกล็ดจะบวกอยู่ที่2เซนจะไม่ทำเกล็ดใหญ่เพราะว่าเป็นเกล็ดลอยถ้าเราทำเกล็ดใหญ่มากเวลาเราเย็บมันจะกระจุกจะเป็นกระจุกนะคะจะจุกตรงนี้ไม่สวยจะเป็นรอยบุ๋มด้วย2เซนถึง2เซนครึ่งนะคะแล้วก็บวกเกล็ดออกไปอยู่ที่2เซนถึง2เซนครึ่งประมาณนี้นี่ก็คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดนะคะคือจำนวนใหญ่ของเกล็ดตรงนี้2เซนครึ่งนะคะในส่วนของชิ้นหน้าเราจะผักเกล็ดมาอยู่ที่ครึ่งเซนนะคะชิ้นหน้าจะผักเกล็ดมาอยู่ที่ครึ่งเซนส่วนที่เหลือจะผักออกด้านข้างนะคะ2เซนรวมกันก็คือ2เซนครึ่งคือเกล็ดใหญ่จะอยู่ที่2เซนครึ่ง2เซนครึ่งหรือ2เซนนะคะจะไม่ให้ใหญ่เกินกว่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะมันไม่สวยเพราะเขาเป็นเกล็ดลอยเขาไม่ได้คัดเส้นนะไปต่อนะแล้วขีดเส้นหาเส้นปลายเกล็ดที่เรากำหนดเอาไว้ตั้งแต่แรกนี่ค่ะปลายเกล็ดเขาจะเอียงหน่อยออกทางด้านข้างสะโพกนะคะเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะคะต่อมาในส่วนของเกล็ดยอดอกของเราการทำเกล็ดลอยนะคะจะวัดจากลงมาจากเส้นยอดอกสูงเนี่ยลงมาประมาณ1เซนถึง1เซนครึ่งจากจุดนี้จุดอกสูงจริงเราไม่ใช้วัดลงมา1เซนนะคะเราจะโค้งยอดอกนะอกจะได้ไม่แลดูเหินนะคะเพราะว่าเป็นเสื้อเกล็ดลอยไม่ใช่เสื้อคัดเส้นนะคะแบบนี้รูปทรงลักษณะนี้นะคะในส่วนของเกล็ดนะคะ1เซนถึง1เซนขึ้นนะคะถึง1เซนครึ่งไม่งงนะในส่วนของชิ้นหน้าเราได้แล้วนะต่อมาในส่วนของชิ้นหลังนะคะวัดจากเส้นกลางหลังออกมากลางหลังนะคะวัดออกมาเลยเท่ากับรอบเอวที่เราหาร2ได้หาร4บวกรวมหาร4กลางหลังวัดออกมาตัวกลางหลังตัวนี้นะคะจะไม่ตัดต่อนะคะเป็นทบหลังนะวัดออกมาเลยเอวเราหาร4บวกรวมหาร4แล้วได้เท่าไหร่วัดออกมาบวกเกล็ดอยู่ที่2เซนครึ่งนะคะบวกเกล็ดออกมา2เซนครึ่งนี่ค่ะแล้วทีนี้ในการคำนวณเกล็ดปกติถ้าเป็นเสื้อคัดเส้นที่ซิปหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการตัดต่อกลางหลังเราจะแบ่งครึ่งจากจุดนี้ถูกต้องไหมคะจากจุดนี้หาเส้นกลางหลังเราแบ่งครึ่งเลยคือหาร2ถูกต้องไหม
ถูกต้องไหมหาร2แต่ตัวนี้เป็นสันทบเสื้อทีนี้เราจะคำนวณเกล็ดให้ช่องไฟเข้าสวยตรงนี้ก็คือจากจุดนี้มาจุดนี้เราจะหาร3นะหาร3จากจุดที่เราแบกบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยจากจุดนี้มาจุดนี้เดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะคะว่าเวลาเรากางทบออกมาแล้วเกล็ดเขาจะอยู่รูปทรงไหนจะได้ไม่งงนะตัวนี้วัดมา20เซนบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อย20เซนแล้วก็หาร3เสียนะคะหาร3ได้เท่าไหร่ 6.6 นี่ค่ะ 6.6 วัดจากเส้นกลางรางออกมาเท่ากับ 6.6 นะคะนี่ค่ะ 6.6 ก็จะอยู่ประมาณนี้คือ3ช่องอันนี้ค่ะ6.6 นะคะประมาณนี้1ช่อง3ช่องแล้วเราจะใช้ช่องนี้จากจุดนี้นะเห็นไหมคะประมาณนี้จะไม่ได้แบ่งครึ่งทีเดียวถ้าแบ่งครึ่งทีเดียวมันจะใหญ่ไปในส่วนตัวก้อยก็จะมองว่าเขาใหญ่ไปวัดจากเส้นนี้ออกมาช่องที่เราหาร3อันนี้งงไหมคะอันนี้งงไหมนี่ค่ะจากจุดนี้เราแบ่งครึ่งเนี่ยหาร3เราจะใช้เส้นนี้นะเส้นนี้บวกเกล็ดออกมา2เซนครึ่งจำนวนเกล็ด2เซนครึ่งจากจุดนี้บวกออกมา2เซนครึ่งคือ2เซนครึ่งอยู่ตรงนี้กึ่งกลางแบ่งครึ่งตีลงไปเป็นเส้นเกล็ดนี่ค่ะจุดนี้ไม่งงนะหาร3นี่ค่ะ2 3จากจุดนี้วัดออกมาเท่ากับเกล็ดที่เราบวกรวมเอาไว้ก็คือ2เซนครึ่งจากจุดนี้เท่ากับเกล็ดของเรา2เซนครึ่งนะคะ2เซนครึ่งเราก็ขีดตรงเส้นกลางแบ่งครึ่งตียาวลงไปหาเส้นด้านล่างปลายเกล็ดยาว 3-4 cm ขีดเส้นค่ะขีดเส้นนะคะขีดเส้นทำไมต้องทำแบบนี้เดี๋ยวเวลาเรากางกระดาษออกมามันเป็นสันทบช่องไฟของเกล็ดตรงนี้จะสวยนะคะจะไม่ห่างจนเกินไปเพราะตรงนี้เป็นทบผ้าถูกต้องไหมเกล็ดเขาจะอยู่ได้อีกระดับหนึ่งเดี๋ยวก็จะทำกระดาษให้ดูนะคะเดี๋ยวก็จะทำกระดาษให้ดูจะได้เข้าใจกันบางคนอ่ะจะงงสมมติว่านี่เป็นชิ้นหลังนะทบไปเลยทบเป็นกลางหลังอันนี้เป็นกลางหลังเป็นทบกระดาษให้ดูเลยนะคะเราวัดออกมาสมมติว่านี่เป็นเส้นเอวเป็นเส้นเอวตรงนี้ตรงจุดนี้ที่เรากำหนดจุดนี้นะคะที่เรากำหนดเราจะแบ่ง3ช่องเราจะหาร3นะเราจะหาร3 14ค่ะอันนี้จะทำให้ดูแบบตัวอย่างตัดกระดาษขึ้นมาให้ดูนะเราจะได้ช่องไฟที่สวยนะ14หาร3เราก็หาร3เลย 4.6 นี่ค่ะหาร3เสร็จประมาณนี้นี่ค่ะได้ช่องลักษณะนี้แล้วเราวัดจากเส้นนี้จุดนี้วัดออกมาเท่ากับเกล็ดที่เราบวกไปเท่ากับเกล็ดที่เราบวกไปก็คือ2เซนครึ่งเริ่มจากจุดนี้นะคะบวกออกมาเท่าไหร่นี่ค่ะติ๊กเอาไว้2เซนครึ่งเราก็แบ่งจ้ะจุดกลางหาจุดกลางตรงเกล็ดแล้วก็ตีลงไปนะคะตีลงไปตีแบบนี้คือเกล็ดคือช่องไฟของเกล็ดนะเราจะได้รู้ว่าทีนี้จะกางออกมาให้ดูกิ้งออกไปใส่อีกด้านหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราแบ่งครึ่งเลยช่องไฟมันจะไม่สวยมันจะใหญ่ไปนี่ค่ะอันนี้ในส่วนของที่เรากางชิ้นหลังออกมาแล้วเรียบร้อยสมมุติว่าเป็นเสื้ออันนี้กางหลังนะถูกต้องไหมอันนี้กางหลังที่เราทบไปอันนี้เป็นเส้นเอวอันนี้เป็นเกล็ดที่เราหาร3ที่ก้อยบอกให้หาร3อันนี้ก็คือช่วงข้างเพื่อนๆสังเกตไหมช่องไฟตรงนี้เขาจะบาลานซ์กันเพราะตรงนี้เป็นทบผ้าไม่ได้ตัดต่อตรงนี้เป็นทบผ้าเพราะเขาตัดต่อเขาจะบาลานซ์กันแต่ถ้าเราแบ่งครึ่งจากจุดนี้เรามาทำเกล็ดจากเส้นนี้นะคะจากเอวมาหาตะเข็บข้างเราแบ่งครึ่งแล้วตีเกล็ดก็จะเป็นจุดนี้ถูกต้องไหมก็จะเป็นเส้นนี้แต่เวลาเราวางทบผ้ากลางออกมาช่องตรงกลางของทรงเสื้อด้านหลังเราตรงนี้มันจะใหญ่ไปเขาไม่บาลานซ์กันอันนี้เพื่อนๆไม่งงนะเขาไม่บาลานซ์กันแต่ถ้าเราหาร3แล้วมาทำเกล็ดอย่างที่ก้อยพาทำเนี่ยช่องไฟด้านหลังเขาจะสวยในช่วงของเกล็ดนะคะของทรงเกล็ดของเสื้ออันนี้ก็ไปต่อนะไม่งงเนาะถ้า
ไม่ทันเลยก็รีดูหลายๆรอบนะเราจะได้เก็บทรงตรงนี้ที่สวยนะในกรณีที่เสื้อทบหลังนะคะเสื้อทบหลังที่ไม่ได้ตัดต่อกลางหลังและซิปหลังนะเป็นเสื้อเข้ารูปนะไปต่อค่ะในส่วนของเกล็ดนะคะในส่วนของเกล็ดเราก็ทำเหมือนเดิมวัดจากเส้นคอสูงนะคะหาเส้นไหลที่เราขีดแบ่งครึ่งเลยค่ะเราวัดได้เท่าไหร่เราก็แบ่งครึ่งเราจะตีไปหาเส้นด้านล่างนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้13เซนจุดเอาไว้ตีลงไปหาเส้นตรงนี้นะคะอันนี้ทำเหมือนเดิมนะคะเส้นตัดเกล็ดก็คือเส้นอกนะคะนี่ค่ะต่อมาเราจะมาหารักแร้รอบรักแร้นะคะในส่วนของรอบรักแร้เราบวกหลวมเรียบร้อยได้เท่าไหร่เราจดตัวเลขเอาไว้นะคะรอบรักแร้ตัวนี้ของก็อยู่ที่42เซนนะคะโค้งรักแร้เลยโค้งตรงยอดอกก่อนเนาะประมาณนี้โค้งก่อนเบาๆแล้วค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้จะช้าหน่อยนะก็จะอธิบายให้เพื่อนมือใหม่ให้เข้าใจทำให้เป็นนะตรงเส้นบ่าตีเส้นฉากลงมาก่อนนะจะได้เห็นแนวในการโค้งรักแร้เอาแบบนี้ก็ได้ถ้ามือใหม่ยังไม่ชินนะตีแบบนี้ก่อนอันนี้คร่าวๆที่ก้อยไม่ผ่าตีตอนแรกมันหลายเส้นนี่ค่ะเราก็วางไม้บรรทัดยูเคิร์ฟนะคะจากเส้นไหล่ผ่านเส้นบ่าหลังนะนี่ค่ะจากจุดนี้ให้เข้าครึ่งกันจากจุดนี้นะประมาณนี้แหละนะเวลาเราโค้งนะนี่ค่ะผ่านเส้นบ่านะคะอันนี้จะโค้งก่อนนะคะโค้งเบาๆก่อนแล้วค่อยว่ากันนะชิ้นหน้าเหมือนกันจากเส้นไหล่วางหาเส้นบ่านะนี่ค่ะแล้วเราก็เช็ครักแร้เลยว่าได้42เซนไหมของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะใช้ตัวเลขของเรานะเดี๋ยวจะบอกวิธีปรับไหล่ด้วยนะเช็คเลยค่ะตัวนี้ของก้อยได้นะของก้อยได้อันนี้เสร็จนะคะเรียบร้อยรอบรักแร้ก้อยจริงๆแล้วไม่ใช่42ขอโทษทีค่ะก้อยบอกผิดของก้อยนะ46เซนนะคะรอบรักแร้ก้อยนะ46เซนนะขอโทษทีก้อยจำตัวเลขผิดนะ46อันนี้ได้นะคะ46เซนเดี๋ยวขีดให้เป็นวงเข้มๆเลยเพราะว่าเป็นเสื้อเข้ารูปตัวรวมนิดหน่อยนี่ค่ะขีดให้เส้นชัดๆนะคะพอเราได้เสร็จเรียบร้อยรักแร้เราจะมาปรับไหล่การปรับไหล่นะคะรอบรักแร้46เซนแบ่งครึ่งนะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่คือแบ่งครึ่งเลยนะ46เซนเราทบสายวัดเลยค่ะหาร2นะคะ46เซนหาร2นี่ค่ะก็จะได้อยู่ที่23จดตัวเลขเอาไว้เลย23ด้านหลังบวก1เซน23บวก1ได้24ด้านหลังตรงนี้จะต้องได้24เซนด้านหน้า23รอบรักแร้46หาร2ได้23ด้านหน้าจะลบไป1เซนลบ1เซนจะต้องเหลือ22ก็คือวงแขนตรงนี้ของด้านหน้าวัดให้ได้22เซนด้านหลัง23บวก1วัดให้ได้24เซนจะมีการปรับไหล่นะคะเอาวัดเลยให้ด้านหลังสูงกว่าไหล่หน้า1เซนวัดจากเส้นท้องแขนที่เราโค้งเรียบร้อยนะคะ24เซนถึงไหนติ๊กเลยมันก็จะเหลื่อมล้ำกันอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะตีเส้นนะคะปรับไหล่เลยนี่เลยค่ะเส้นนี้เราไม่เอานะคะทีนี้ด้านหลังได้แล้วทีนี้ก็เป็นด้านหน้า23ลบ1เหลือ22ดูซิวัดจากจุดรักแร้ของเรา22เซนถึงตรงไหนที่เราลบแล้วถึงตรงไหนติ๊กเลย22เซนถึงตรงนี้ปรับลงมาเลยค่ะในส่วนของชิ้นหน้าเส้นนี้เราไม่เอานะคะเส้นนี้เราไม่เอานี่คือการปรับไหล่รวมกันชิ้นหน้าและชิ้นหลังรอบรักแร้เราก็ยังจะได้อยู่ที่46เซนนะคะอันนี้ไม่งงนะอันนี้คือการปรับไหล่อีกวิธีหนึ่งผลลัพธ์ออกมาคือเหมือนกันนะคะผลลัพธ์ออกมาก็คือเหมือนกันนี่ค่ะรวมเลยนะวัดเลยถึงจุดนี้ก็46เซนนะคะไม่งงนะต่อมาเราจะมาโค้งในส่วนของข้างสะโพกนะคะการโค้งนะเดี๋ยวก็จะบอกว่าวิธีเก็บช่วงคอช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงจุดนี้นี่เลยโค้งเลยค่ะต
ตวัดนะคะในส่วนของข้างตวัดเส้นเข้าให้สวยงามอย่าให้เข้าหักค่ะหักไม่สวยนะนี่ค่ะไม่สวยเกาเส้นให้สวยขึ้นอยู่กับเรานะคะขึ้นอยู่กับเราตรงนี้อย่าให้เข้าหักนะคะอันนี้เป็นโครงเสื้อเข้ารูปเกล็ดลอยในกรณีที่เราจะทำเสื้อคอกว้างมันเป็นเกล็ดลอยเนาะเราจะไม่ปิดมาหาตรงนี้เพื่อที่จะเวลาเราไปตัดจะไม่ต้องการมาคัดเส้นตรงรักแร้หรือว่าตรงไหล่เราต้องการทำเป็นเสื้อเกล็ดลอยแบบนี้นะเป็นเสื้อเกล็ดลอยแบบนี้นะคะในส่วนของคอถ้าคอกว้างนะคะแนะนำให้ปิดหาเส้นบ่าขีดลงไปแบบนี้เลยนะคะการปิดคออันนี้สร้างเสียดกลางออกมานะคะเผื่อเราไปทำเสื้อติดกระดุมนะนี่ค่ะปรับเก็บไหล่เข้ามาเลยค่ะ1 เซนหรือ 0.75 ในกรณีที่เราจะทำเสื้อคอกว้างนะคะแต่เป็นเกล็ดลอยนี่ค่ะปรับแบบนี้แล้วเราก็วาดคอเหลี่ยมคอแหลมคอกลมแล้วแต่เรานะคะสร้างพื้นฐานเสื้อแบบนี้เราสามารถนำไปทำคอทำปกเสื้อแบบต่างๆได้เลยนะอันนี้เรียกว่าเสื้อเกล็ดลอยนะคะในส่วนของเกล็ดลอยเสื้อเข้ารูปเกล็ดลอยถ้าเป็นแขนกุดวิธีเก็บรักแร้นะคะวิธีเก็บรักแร้ทำเหมือนกันคือขีดส่วนของบ่าหน้าหรือบ่าหลังไปหาเส้นด้านหลังนะเก็บเข้าไปเลย 0.75 หรือ1 เซนขีดตรงเส้นบ่าแบบนี้นะคะเก็บเข้าไปนะคะในส่วนของชิ้นหน้าก็เช่นกันถ้าเป็นคอกว้างปิดมาหาบ่าถ้าเป็นแขนกุดปิดมาหาตรงเส้นกลางหน้าได้ตรงนี้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งนั้นในการทรงเสื้อเราจะเสียนะทรงเสื้อเราไม่เสียนะคะผลที่เราจะได้ก็คือรักแร้กระชับคอเสื้อเราไม่อ้านะคะในการปิดแพทเทิร์นเพื่อนๆไม่งงนะลองทำดูนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบนะเพราะว่านี่คือการตัดใส่เสื้อสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ตัดเอาไปตัดใส่ได้เลยแบบเสื้อเกล็ดลอยหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ